สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวันนี้ค่ะกึ่งทำไมวะสวัสดีค่ะเนยค่ะรับบทเป็นกระเพราอาทิตยาค่ะไหนลองเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวของเราเป็นยังไงบ้าง เรื่องเต็มเลย หรือจะเต็มได้หรือ เราเต็มเลยเหรอตอนจบได้เหรอตอนจบได้เหรอก็เรื่องย่อนะคะก็เป็นการกลับมาของการกลับมาเจอกันของไฟกับกระเพราค่ะซึ่งเป็นคู่ปรับกันในวัยเด็กเขาก็แยกย้ายห่างหายกันไปจนวันหนึ่งเขาได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้งก็ต้องมาดูว่าความสัมพันธ์ที่เขากลับมาเจอกันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนค่ะซึ่งในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็จะมีคุณพ่อค่ะชื่อว่าพ่ออัคคณีที่คอยจับตาดูอยู่แล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยพวกเราอยู่ใช่เราเห็นว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานใช่ไหมเราเป็นยังไงบ้างแบบความรู้สึกแรกที่แบบว่ารู้ว่าเราได้มาเล่นด้วยกัน เหมือนเราเคยเล่นด้วยกันแล้วตอนที่อยู่ในวงค่ะเราก็จะมีได้เล่นหนังด้วยกันแต่ว่าพอครั้งนี้เป็นซีรีส์หนูคิดว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่พวกเราได้รับบทนำครั้งแรกด้วยค่ะมันมีความตื่นเต้นแล้วก็อะไรใหม่ๆเยอะมากแล้วก็หลายๆฉากหลายๆซีนที่พวกเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราไปแสดงแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะได้เข้าฉากจริงรู้สึกว่ามันก็จะมีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายด้วยความที่พอเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะในซีนที่โอเคเวลาเราอยู่ในเข้าซีนด้วยกันเราก็จะเคยทำงานร่วมกันมา7 8 9 ปีแล้วแต่พอแบบมันก็จะมีส่วนที่ยากนั่นคือในส่วนของการพวกเลิฟซีนหรือการเข้าฉากที่มันมีฉากกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันที่ต้องเขินต้องอะไรกันนี่อาจจะยากนิดนึงด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราเห็นในเรื่องเราแบบชอบตีกันใช่ไหมเราชีวิตจริงเราเป็นยังไงแต่ว่ามีความเหมือนกันไหมไม่นะคะเราไม่ตีกันค่ะไม่ตีกัน คือเหมือนในคาแรคเตอร์หนังเราจะมีความจี๊ดจ๊าดแบบแสดงออกทั้งคู่แต่ว่าคิดว่าชีวิตจริงเราจะมีความไม่ได้มาแบบต่อปากต่อคำหรือว่ามาพูดแรงๆอะไรเท่าในซีรีส์ใช่ชีวิตนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะคะเห็นว่าอันนี้รู้จักกันมากี่ปีแล้วปีนี้9 ปีค่ะใช่งั้นเดี๋ยวให้รีวิวกัน9อย่างว้างั้นลดคนกันเองลดเหลือ3 ปี จากกันแล้วครึ่งทางจากกันพูดให้ครบ9อ๋อโอเคตลกอันนี้เรื่องอันดับ 1ขี้อายพูดเก่งขี้ไม่ว่าเมโลดี้ใช่นี่เป็นเพลงอันนี้โดดดีโดงไงอันนี้ตัวดีโดงไฮเดชั่นเหรอสองคำให้สองเลยคุณโอ๊บเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กกระเพราไฟตอบมากโอเคแล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าลูกไฟไปจอยกับพี่ๆคนอื่นเป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังโอ้ยสนุกมากค่ะคือตอนแรกจะมีความเกรงกีเดสเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนรวมถึงพี่ๆท่านอื่นเขาก็เป็นศิลปินนักแสดงที่เราเคยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่เด็กๆหมายถึงว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเกรงที่ต้องไปเข้าซีนเข้าฉากด้วยกันแล้วเราต้องเล่นเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยรวมถึงคาแรคเตอร์ของน้องลูกไฟเองเนี่ยเขาก็จะมีความจี๊ดจ๊าดถึงลูกถึงคนเลยล่ะแล้วเราบางทีเราต้องไปกอดคอไปกอดสมมติว่าไปกอดพี่ยิงฟ้าไปแหย่เขาหรือว่าอะไรหรือแบบไปแหย่ปลีไปแหย่พี่แอปอะไรอย่างเงี้ยไปชี้หน้าด่าน้องมิมอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเกรงนิดนึงแต่พอเราได้เข้าซีนเข้าฉากแล้วก็ได้ร่วมทำงานได้ร่วมกันใช้ชีวิตในกองเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากขึ้นแล้วเรารู้สึกสนุกมากๆทุกครั้งที่เวลาเราได้เข้าซีนรวมกันถ้าทุกคนดูซีนที่พวกเราพี่น้องหรือว่าในบรรดาครอบครัววาทิวานิชอยู่ด้วยกันเราทุกคนรู้สึกมีความสุขสนุกสนานก็อยากจะบอกว่านักแสดงเองที่แบบว่าอยู่ในซีนทุกคนก็คือสนุกมากยิ่งตอนท้ายๆของซีนที่เราจะมีการอิมโพรไวส์ใดๆกันก็คือปล่อยไหลพี่ฟิลคือปล่อยไหลเกือบจะทุกซีนแล้วมันตลกแล้วมันแบบเรารู้สึกถึงความอบอุ่นว่านี่คือแบบพี่น้องของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงบรรยากาศในการทำงานร่วมกันอยู่แล้วเราใน4เมกวาทินเราสนิทกับใครมากที่สุดถ้าสนิทเหรอกันคนละแบบแต่ว่าถ้าแบบเจอกันบ่อยที่สุดก็คือพี่แอฟเราจะรู้สึกว่าอยู่กับพี่แอฟแล้วพี่แอฟเขาจะมีความอบอุ่นแล้วเราเจอกันตั้งแต่แรกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเจอกันบ่อยก็จะแบบสนิทกับพี่แอฟมากที่สุด
เราได้มีเป็นจอยกับพี่ๆบ้างไหม ของหนูจะมาในตอนสุดท้ายเลยค่ะก็คือตอนของตัวเองก็จะเจอตอนท้ายเรื่องเลยตอนจบกะจะพูดซีนละ ก็เลยจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอพี่ๆเท่าไหร่ แต่ว่าพอได้เข้าทีหนูก็เหมือนกันว่ารู้สึกเกรงเหมือนกันค่ะ คือพอจะเล่นเราก็กลัวว่าจะไปทำให้ทุกคนแบบเสียเวลาด้วยความเราแบบใหม่มากเหมือนกันในการแสดงนะคะแต่พอได้เจอได้ทำงานร่วมกันหนูรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนก็ใจดีมากแล้วทุกคนก็แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้เราด้วยแบบว่าเวลาสายตา เวลาซีนที่เราแสดงมันดูน่าสงสารหนูก็จำได้พี่ฟ้าก็ถามว่า แสดงได้ดูน่าสงสารมากอยากให้ทุกคนได้ดูซีนที่แบบเข้ารวมกันนะคะเป็นซีนที่กะเพราดูน่าสงสารมากอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนได้รับกำลังใจดีๆ ต่อกันเหมือนเขาก็คอยส่งกำลังใจให้เราได้รับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นค่ะ แล้วไหนลองเล่าบรรยากาศในกองให้ฟังหน่อยว่า มันสนุกไหมหรือว่ายังไง มีซีนไหนที่เราชอบ ก็รู้สึกว่าสำหรับหนูเหรอรู้สึกว่าเครียดสุดในบรรดาทั้ง4เรื่องที่เล่นมา เพราะว่าด้วยความที่โอเคเราต้องมารับบทนำในเรื่องนี้รวมถึงบรรยากาศในแต่ละซีนนะมันคือจะเป็นซีนที่ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเส้นเลือดในสมองมันเต้นตุบเวลาแบบต้องขึ้นเสียงหรือต้องเถียงแบบแว๊ดใส่กันอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบอะไรเนี่ย ใช่ก็จะยากตรงนี้ค่ะ ยากเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าฝั่งนี้แรงมากเท่าไหร่พ่วงกับก็บอกว่าฝั่งเราต้องแรงมากเท่านั้น คืออย่างน้อยต้องสู้กันให้ชนะกันให้ได้ ห้ามมีใครที่แบบด้อยกว่า เพราะฉะนั้นเหมือน energy ก็จะต้องถูกปรับให้มันแบบสูงขึ้นตามในทุกๆฉากที่เจอ แล้วมันมีแบบทุกวันเราจะถ่ายแต่ฉากแบบตีกันใช่ไหมคะ พอวันที่ต้องแบบถ่ายฉากรักกันอะเราลืมมูดเลยว่า มันต้องยังไงวะเพราะเหมือนแบบทั้งวันเรามีแต่แบบขึ้นเสียงแบบว่าต้องเสียงดังๆ แต่พอต้องมาเสียงอ่อนพ่วงกับว่าอ่อนกว่านี้อีกหวานกว่านี้อีกก็ต้องแบบช่วยกันบิว แล้วระหว่างเลิฟซีนกับฉากแบบตีกัน เราว่าไหนมันท้าทายกว่ากันแบบว่ายาก เลิฟซีนค่ะ เลิฟซีนเลยยากมาก ยากที่สุดในเรื่อง คือหนูอาจจะชอบบอก เสียงผู้กำกับ เสียงผู้ช่วยกำกับพี่หนูใช่ไหมคะตาแข็งมากเลยตาแข็งต้องคอยปรับว่าอันนี้รักกันแล้วนะ อันนี้รักกันแล้วแล้วเขาบอกว่าโอ้เวลาตีกันมากเวลาเลิฟซีนนี่อะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวที่มีเลิฟซีน เฮ้ย มีเลิฟซีนไหม มินิเลิฟซีนวันนี้เหรอคะ วันนี้เลย ขอไปเรียน พี่ได้ติดต่อพี่ครูหมอ ถ้าแบบว่าเรียกกันเหมือนหวาน หันไปเรียกกัน เรียกกันชื่อใช่ไหม ชื่อ แล้วก็ผ่าน เฮ้ยพี่ดูตัวอย่างได้ไหมพี่เป็น acting coach เป็นชัวร์เป็นในส่วนของเป็นชัวร์ มันเป็น challenge เป็น challenge ถ้าพี่ไฟเวลาเรียกกะเพราเขาก็เรียกว่าน้องพาวถ้าของหนูตอนที่เราแบบรักกันแล้วเรียกว่าพี่จ๋า ไงล่ะตาแข็งไหมล่ะ ในพวก แต่คอมเมนต์ไม่ล่ะตาแข็งไหมล่ะ เดี๋ยวต้องทดสอบด้วยซีนแบบมันเปิดอารมณ์ วิ มีแบบเรียกกันแบบตอนที่ตีกันอยู่ อ๋อตีกันอยู่ เพื่อเปรียบเทียบเหรอ เปรียบเทียบ อ๋อโอเคถ้าพี่ไฟนี่เมนูตะเภาผี อะไรพี่ไฟ อันนี้ดูง่ายกว่า อันนี้ดูง่ายเลย อันนี้เข้าท่าแล้ว ครูง้อให้100 คะแนนเต็มอ่ะเนี่ย โอเคเราเห็นว่าเราสองคนมีหลายชื่อใช่ไหม มีแบบทั้งพี่ไฟน้องลูกไฟนายน้อยอะไรอย่างงี้ แล้วเราอะชอบชื่อไหนมากกว่ากัน สำหรับน้ำหนึ่งเหรอน้ำหนึ่งอะชอบชื่อนายน้อย คือเวลาแบบส่วนตอนที่อ่านบทหรืออะไรแล้วหรือว่ามีพี่เขาเรียกอะไรคนงานในไร่ในเมือง แล้วเวลาเขาเรียกเราว่านายน้อยสมมตินายโยงเรียกเราว่านายน้อยหรือว่าพี่ยอดเรียกเราว่านายน้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นเจ้าคนนายคนอยู่นะนี่ รู้สึกเท่อะรู้สึกแบบว้าวนายน้อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ค่อยมีซีนให้เรียกเหมือนกันนะแต่ชอบ เรียกไงหนู ไอ้นายน้อย แล้วของเราล่ะ เรา ข ช อง อบ หนู ชื่อไหน มีชื่อเดียวค่ะ กับเขา ใช่ ขอเรียกชอบไหม ในหนูตะเภามีผีด้วยไม่ใช่เอาอย่างเดียวก็น่ารักดีนะหนูตะเภา คือไหนลองเล่าถึงซีนที่เราบิดมอไซค์หน่อย เสื้อส้มเหรอ เสื้อส้มเล่าถึงซีนนั้นใช่ไหมคะ คือตอนแรกที่น้ำหนึ่งรู้พี่ฟิลมาเล่าคร่าวๆว่าเดี๋ยวเราจะเป็นอันนี้อันนั้นสักพักมีการได้เห็นชุดชุดเริ่มละ
มันจะเป็นยังไงนะพอวันไปถ่ายจริงอะตอนแรกเราแอบรู้สึกว่าอุ้ยมันจะเขินหรือเปล่านะถ้าต้องเป็นแบบทรงนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่านางเอกอภเมะแต่ละเรื่องที่เขาเปิดตัวมานะเขาขับรถสปอร์ตนะเขาใส่สูทนะเขาปิดประตูลงมาเท่ๆยืนกันกึ่งๆนะแต่อันนี้คือบิดมอไซค์มาเลยแต่สุดท้ายพอเราแบบได้ถ่ายทำจนเห็นภาพรวมทั้งหมดเรารู้สึกอุ๊ยพี่ฟิวคิดถูกต้องที่แบบว่าทำให้ภาพออกมาเป็นแบบนี้แบบการดีไซน์น้องลูกไฟไลฟ์สไตล์เขาแบบนี้แหละนี่คือน้องลูกไฟจริงๆ แล้วเราได้บิดเองไหมหรือว่าลูก มีลงไปสนามแล้วบิดเองแต่ว่าบางส่วนบางช่วงนี่อาจจะอันตรายไปนิดนึงกลัวจะไม่ได้ถ่ายซีนต่อไปก็เลยอาจจะมีพี่สแตนด์อินที่เขาแบบมีการชำนาญการในการบิด เขาเรียกอะไรแข่งรถเราก็ถ่ายทำในสนามจริงสนามปิดอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้ไปตามชุมชนหมู่บ้านใดๆน้องลูกไฟเขามีสนามนะคะ แล้วถ้าเราเห็นเขาบิดมาจีบเราอย่างนี้เรา ไม่น่าถาม แต่ยังไงดีให้มันดูเมาไม่เรารักกันด้วยนิสัยใจคอ แล้วถ้าระหว่างแดดที่เหมือนกับสีเสื้อพี่ไฟอันนี้แสบตา เอาจริงปะขนาดสีรถที่แรงแล้วอะหนูยังมองแต่สีเสื้อพี่ไฟเลยอะในทีเซอร์แต่ว่ามันเหมาะสมหนูคิดว่าพอได้ดูเหมือนกันว่าได้ดูเทรลเลอร์ทีเซอร์อะเฮ้ยมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยมันดีจังมันออกมาดีจังดีกว่าที่เราคิดดีกว่าที่เราแบบจินตนาการไว้อีกค่ะ มีนิยามเฉดสีส้มของเรา ส้มนะคะส้มของเป็นส้มจี๊ดปากซิ่งแต่จริงใจ แฟนๆในสกินเต็มหลัง ยาวว่าแต่ข้างหลังเขามีสกินนะเสื้อส้มอ่ะ วาทินวานิช4นะคะเบอร์4วาทินวานิชโดนชาวตระกูลด่าแล้วตอนเนี้ย เห็นคู่เราแบบว่าแฟนๆเชียร์ให้แบบมีเรื่องคู่กันตลอดเลยแบบว่า ที่ผ่านมาแหละ ใช่แล้วแบบว่าไหนลองบอกแฟนๆหน่อยว่าวันนี้เราได้มาคู่กันแล้วอยากบอกอะไรแฟน ค่ะก็ต้อง ก็ต้องเขาเรียกอะไรดีขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังคงติดตามมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้แล้วก็คงยังแบบมีความหวังในแบบในสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นแล้ววันนี้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกเขาเรียกอะไรภูมิใจมากๆสำหรับผลงานนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขสมกับที่ทุกคนรอคอย หนูรู้สึกว่าทุกคนดีใจมากที่แบบเห็นเราได้รับโอกาสนี้ค่ะเลยรู้สึกว่าหนูก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้แบบว่าอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้มีโอกาสแบบเขาเรียกอะไรแบบว่าทำให้ทุกคนได้ภูมิใจด้วยเพราะเหมือนพอออกมาเราก็จะไม่ได้มีผลงานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะครั้งนี้แบบเป็นผลงานชิ้นใหญ่ชิ้นแรกที่จะได้ให้เขาแบบเห็นแบบพัฒนาการของเราเห็นความตั้งใจความพยายามของพวกเราด้วยค่ะก็ดีใจมากที่มีผลงานชิ้นนี้ออกไปให้ทุกคนได้ดู แล้วถ้าแบบในซีรีส์เนี่ยอยากจะฝาก1 ฉากที่แบบว่าต้องดูแต่แบบขอเป็นท่าทางขอไม่ต้องสปอยเยอะ ฉากที่ต้องดูเหรอคะงานหนึ่งก่อนนะคะ1 2 3ของหนูเป็นคุณทำท่ายากอะ ทุกคนก็จะงง ก่อนหรือเปล่า เอ้ยไม่ได้กอดปกติ มันมีเรื่องราว ต้องไปรอ ค่ะก็ฝากซีรีส์แบบสำหรับเรื่องโซ่รักอัคคณีจากโปรเจกต์4 Element ด้วยนะคะ รับรองว่าเป็นเคมีและบรรยากาศและมูดใหม่ๆที่ทุกคนน่าจะสนุกกับการติดตามเรื่องนี้ค่ะ ฝากติดตามได้ที่ช่อง 7 HD นะคะ ทุกวันเสาร์ 20:30 ค่ะ ค่ะและสามารถรับชมนะคะออนไลน์เวอร์ชันอันคัดนะคะ ได้ทาง iQIYI นะคะ เวลา 3:30 ค่ะฝากด้วยนะคะ